เดือนมีนาคมปี 2022 เกาะเซาท์จอร์จในหมู่เกาะอาซอเรสประเทศโปรตุเกสเผชิญกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวต่อเนื่องนับพันครั้งภายใต้พื้นดินนั้นมีมวลแมกมาปริมาตรมหาศาลกำลังพุ่งทะยานขึ้นมาจากความลึกกว่า 20 กิโลเมตรด้วยความเร็วสูงการเคลื่อนตัวนี้เกิดขึ้นอย่างเงียบเชียบจนระบบเฝ้าระวังภัยพิบัติแทบตรวจจับไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วมวลหินหลอมละลายนี้กลับมาหยุดชะงักลงที่ระยะห่างจากผิวดินเพียง 1.6 กิโลเมตรอย่างน่าแปลกใจคลิปนี้จะพาทุกคนไปค้นหาคำตอบของปรากฏการณ์นี้กันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเกาะเซาท์จอร์จตั้งอยู่บริเวณทริปเปิลจังชันซึ่งเป็นจุดบรรจบของแผ่นเปลือกโลก3แผ่นได้แก่แผ่นยูเรเซียนแผ่นนูเบียนและแผ่นอเมริกาเหนือซึ่งรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกในลักษณะนี้เป็นพื้นที่ที่มีความซับซ้อนทางธรณีวิทยาสูงมากและพบได้เพียงไม่กี่แห่งบนโลกแผ่นเปลือกโลกบริเวณนี้กำลังถูกดึงแยกออกจากกันด้วยความเร็วประมาณ 4.5 มิลลิเมตรต่อปีการดึงแยกตัวทำให้เกิดโครงสร้างแบบกึ่งดึงกึ่งเลื่อนที่ซับซ้อนระบบภูเขาไฟและรอยเลื่อนแผ่นดินไหวจึงทำงานสอดประสานกันอย่างชัดเจนตลอดวิวัฒนาการกว่า 750,000 ปีที่ผ่านมาแนวภูเขาไฟบนเกาะได้ขยับตัวไปทางทิศตะวันตกประมาณ 5 มิลลิเมตรต่อปีข้อมูลเหล่านี้บ่งชี้ว่ากระบวนการทางธรรมชาติใต้พื้นดินมีพลังงานมหาศาลและพร้อมปะทุขึ้นได้ตลอดเวลาวันที่ 19 มีนาคม ปี 2022 เกิดปรากฏการณ์แผ่นดินไหวแบบกระจุกคือกลุ่มของแผ่นดินไหวขนาดเล็กถึงปานกลางในบริเวณใกล้เคียงกันสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่องบนเกาะเซาท์จอร์จงานวิจัยจากวารสาร Nature Communication นำโดยดร. สตีเฟน ฮิกส์จากมหาวิทยาลัย University College London ระบุว่ามวลแมกมาได้เดินทางทะลุเปลือกโลกขึ้นมาอย่างเงียบเชียบระหว่างที่แมกมาดันตัวขึ้นมานั้นแทบไม่มีการสั่นสะเทือนให้เห็นเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เป็นจังหวะที่แมกมาเดินทางมาหยุดนิ่งอยู่กับที่แล้วพฤติกรรมที่ผิดแปลกไปจากภูเขาไฟทั่วไปนี้สร้างความยากลำบากอย่างมากในการพยากรณ์การปะทุของภูเขาไฟล่วงหน้าว่าภูเขาไฟจะปะทุขึ้นหรือไม่มวลแมกมาที่ก่อตัวขึ้นมีปริมาตรเทียบเท่ากับสระว่ายน้ำขนาดมาตรฐานโอลิมปิกถึง 32,000 สระซึ่งสระมาตรฐานโอลิมปิก1สระบรรจุน้ำได้ประมาณ 2,500 ลูกบาศก์เมตรทำให้ประเมินได้ว่ามวลแมกมานี้จะมีปริมาตรรวมสูงถึง80ล้านลูกบาศก์เมตรก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวระลอกใหญ่ในเดือนมีนาคมเครื่องรับสัญญาณได้ตรวจพบกิจกรรมที่ลึกลงไปประมาณ30กิโลเมตรใต้ระดับน้ำทะเลตั้งแต่ช่วงกลางปี 2021 สัญญาณดังกล่าวคือการสะสมตัวและการเคลื่อนที่ของแมกมาในชั้นเนื้อโลกตอนบนหลังจากนั้นแมกมาได้ดันตัวขึ้นสู่เปลือกโลกชั้นบนอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่วันจนก่อตัวเป็นโครงสร้างคล้ายกำแพงที่เรียกว่าไดค์ซึ่งมีความยาว6กิโลเมตรและมีความลึกแต่ระดับ25กิโลเมตรสิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นถึงพลังงานที่ถูกสะสมมาอย่างยาวนานใต้เกาะแห่งนี้โดยธรรมชาติแล้วบริเวณหมู่เกาะอาซอเรสมีความเครียดทางธรณีวิทยาที่ทำให้แผ่นเปลือกโลกและรอยเลื่อนตัวในทิศทางแบบเลื่อนขวาแต่แรงดันมหาศาลของมวลแมกมาในครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อกฎเกณฑ์ทางธรณีวิทยาโดยตรงพลังงานจากการดันตัวขึ้นของแมกมาได้เข้าไปบิดเบือนสนามความเครียดทางธรณีวิทยาใต้ดินชั่วคราวแรงดันนี้บังคับให้รอยเลื่อนเกิดการสลับขั้วพลิกกลับมาปริแตกและเคลื่อนที่แบบเลื่อนซ้ายซึ่งนับเป็นการหมุนสลับขั้วของความเครียดใต้ดินถึง90องศาแสดงให้เห็นว่าพลังงานจากแมกมาสามารถเปลี่ยนกฎเกณฑ์ธรรมชาติได้เมื่อมีแรงดันที่เหนือกว่าเหตุการณ์นี้นำไปสู่ความร่วมมือของทีมนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันชั้นนำกว่า15แห่งในโปรตุเกสสหราชอาณาจักรและสเปนเนื่องจากเกาะเซาท์จอร์จมีลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่ยาวและแคบการใช้เครื่องวัดแผ่นดินไหวบนเกาะเพียงอย่างเดียวจึงไม่เพียงพอทีมวิจัยจึงได้ติดตั้งเครื่องไซสโมมิเตอร์ชนิดพิเศษไว้ใต้ก้นมหาสมุทรแอตแลนติกซึ่งเรียกว่า Ocean Bottom Seismometer
เมื่อนำข้อมูลมาผสานกับเทคโนโลยีจากดาวเทียม INSA และระบบ GPS พบว่าแรงดันของแมกมาสามารถดันให้พื้นผิวดินของเกาะทั้งเกาะยกตัวสูงขึ้นถึง6เซนติเมตรในเวลาเพียงไม่กี่วันและข้อมูลการสั่นสะเทือน 18,049 ครั้งถูกประมวลผลด้วยอัลกอริทึมสร้างเป็นภาพจำลอง3มิติที่แสดงเส้นทางการเคลื่อนที่ของแมกมาได้อย่างแม่นยำใต้เกาะเซาท์จอร์จมีรอยเลื่อนขนาดใหญ่ชื่อว่าพิกกูดูคาวาลฟอลโซนรอยเลื่อนนี้เคยเป็นต้นเหตุของแผ่นดินไหวขนาด 7.5 ในปี 1757 ข้อมูลจากภาพจำลอง3มิติพบว่ามวลแมกมาได้ใช้โครงสร้างของรอยเลื่อนนี้เป็นเสมือนเส้นทางที่ช่วยให้เดินทางขึ้นสู่ผิวดินได้อย่างรวดเร็วและปราศจากแรงเสียดทานนี่คือเหตุผลที่แทบไม่มีสัญญาณเตือนในช่วงแรกดรพาโบเจกอนซาเลสจากสภาการวิจัยแห่งชาติสเปนระบุว่ารอยแตกที่สลับซับซ้อนตามแนวรอยเลื่อนได้ทำหน้าที่เป็นวาล์วระบายความดันด้วยเช่นกันของเหลวและก๊าซในแมกมาสามารถไหลระบายออกไปทางด้านข้างได้การสูญเสียก๊าซและความดันอย่างฉับพลันทำให้แรงที่จะดันแมกมาทะลุสู่ผิวดินลดลงอย่างรวดเร็วโดยปกติเมื่อแมกมาแทรกตัวขึ้นมาในชั้นหินแรงดันจะดันหินรอบข้างให้แตกออกเกิดแผ่นดินไหวล้อมรอบตัวมวลแมกมาในลักษณะที่เรียกว่ารูปแบบกระดูกสุนัขแต่การแทรกตัวที่เกาะเซาท์จอร์จกลับทำให้เกิดปรากฏการณ์แผ่นดินไหวซีกเดียวแผ่นดินไหวเกือบทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นกระจุกตัวอยู่ที่บริเวณฝั่งตะวันตกของมวลแมกมาเท่านั้นส่วนฝั่งตะวันออกและด้านในของมวลแมกมาไม่มีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นข้อมูลนี้เป็นหลักฐานยืนยันว่าก๊าซและของเหลวจากแมกมาได้รั่วไหลออกไปตามรอยแตกของรอยเลื่อนพิกกูดูคาวาลในทิศทางฝั่งตะวันตกเพียงด้านเดียวแรงดันและแผ่นดินไหวจึงเกิดขึ้นเฉพาะจุดที่ก๊าซแทรกซึมไปถึงกลไกการปล่อยก๊าซออกทางด้านข้างทำให้มวลแมกมาสูญเสียแรงดันขับเคลื่อนเมื่อก๊าซลดลงแมกมาก็มีความหนืดเพิ่มขึ้นเมื่อรวมกับน้ำหนักมหาศาลของมวลหินบนเกาะที่กดทับไว้มวลแมกมาทั้งหมดจึงหมดพลังและหยุดชะงักลงที่ความลึกเพียง 1.6 กิโลเมตรใต้พื้นผิวดินเหตุการณ์นี้จบลงด้วยการปะทุที่ล้มเหลวแผ่นดินไหวฝูงที่มีการปลดปล่อยพลังงานความถี่สูงและมีค่า B value สูงถึง 2.4 บ่งชี้ถึงการแตกของหินที่มีของเหลวเข้ามาเกี่ยวข้องโดยปกติแล้วค่า B value ของแผ่นดินไหวทั่วไปจะอยู่ที่ระดับประมาณ 1.0 การที่ค่านี้พุ่งสูงถึง 2.4 จึงเป็นสัญญาณชัดเจนของการเคลื่อนตัวของไหลในเปลือกโลกการสั่นสะเทือนทั้งหมดจึงเป็นเพียงการปรับสมดุลเปลือกโลกจากการที่ก๊าซรั่วไหลไม่ใช่การพุ่งทะลุขึ้นมาของแมกมาพลังงานสะสมที่ถูกปลดปล่อยออกจากแผ่นดินไหวนับพันครั้งตลอดวิกฤตนี้เทียบเท่ากับแผ่นดินไหวขนาดแมกนิจูด 4.7 เท่านั้นตัวเลขนี้ถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับศักยภาพที่แท้จริงของรอยเลื่อนพิกกูดูคาวาลที่สามารถสร้างแผ่นดินไหวได้ถึงระดับแมกนิจูด 7 ซึ่งแผ่นดินไหวระดับแมกนิจูด 7 นั้นถือเป็นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่สามารถทำลายอาคารบ้านเรือนและระบบโครงสร้างพื้นฐานบนเกาะได้อย่างราบคาบสิ่งที่ต้องติดตามต่อไปคือการแทรกตัวของมวลแมกมาและการบิดเบือนโครงสร้างความเครียดใต้ดินในครั้งนี้ได้เข้าไปเพิ่มความเครียดสะสมให้กับรอยเลื่อนหรือไม่ความขัดแย้งระหว่างแรงดันของแมกมาที่ตกค้างอยู่ที่ความลึก 1.6 กิโลเมตรกับโครงสร้างรอยเลื่อนเดิมอาจจะเป็นตัวเร่งให้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เร็วขึ้นกว่าที่คาดการไว้เหตุการณ์บนเกาะเซาท์จอร์จแสดงให้เห็นว่าภัยพิบัติขนาดแมกมาขนาดใหญ่สามารถก่อตัวและเดินทางขึ้นมาได้อย่างเงียบเชียบโดยแทบไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าแต่ในขณะเดียวกันโครงสร้างรอยเลื่อนที่ซับซ้อนก็มีกลไกปกป้องตัวเองด้วยการทำหน้าที่เป็นวาล์วระบายความดันความรู้จากการรวมเครื่องมือวัดแผ่นดินไหวใต้ทะเลเข้ากับภาพถ่ายดาวเทียมจะถูกนำไปปรับปรุงรูปแบบการพยากรณ์ภัยพิบัติภูเขาไฟทั่วโลกปัจจุบันมีการนำระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลแผ่นดินไหวแบบกลุ่มหรือกระจุกแผ่นดินไหวร่วมกับข้อมูลดาวเทียมเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการตรวจจับการบุกรุกของแมกมาล่องหนในพื้นที่เสี่ยงอื่นๆนวัตกรรมและความร่วมมือข้ามพรมแดนจะช่วยให้มนุษย์พร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของโลกได้ดีขึ้นในอนาคต